การหาข้อมูลส่วนลดนะครับโดยหาจากคอลัมน์ Quantity แล้วก็อ้างอิงที่ Table Discount แบบนี้ถ้าเป็นใน Excel จะใช้ VLOOKUP แบบ Approximate Match ได้ไม่ยากนะฮะแต่ใน Power Query มันไม่มีฟังก์ชันลักษณะนี้มันจะต้องพลิกแพลงนิดหน่อยนะครับผมจะแสดงให้ดู2วิธีทั้งใช้ User Interface แล้วก็การใช้ M-Code ทำยังไงเรามาดูในคลิปนี้ได้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะ Merge Query ก่อน ผมไปที่ Home แล้วก็ไปที่ Merge Query จากนั้นเราเลือก Query ที่เราต้องการ Merge ด้วยนะครับก็คือตัว Discount คอลัมน์ที่เราใช้อ้างอิงก็คือ Quantity แล้วก็คอลัมน์ Min รูปแบบการ Merge เราเลือกเป็น Full Outer กดโอเคเลยตรงนี้ Expand ข้อมูลของตัว T-Discount ออกมานะครับเราจะเอาเฉพาะคอลัมน์ที่เป็น Min แล้วก็ Discount กดโอเคมาดูรูปแบบของข้อมูลที่เราได้นะครับถ้าข้อมูลของคอลัมน์ Min นะครับมันมีตรงกับ Quantity นะครับมันก็จะอยู่บรรทัดเดียวกันลักษณะนี้แบบนี้นะฮะแต่ถ้าคอลัมน์ Min นะครับข้อมูลมันไม่ตรงกับ Quantity เลยมันก็จะกลายเป็น Null แบบนี้นะฮะมากองรวมกัน ทีนี้ขั้นตอนถัดไปนะครับคอนเซปต์ของเราก็คือเดี๋ยวเราจะรวม2ข้อมูลนะฮะ2คอลัมน์นี้เข้าด้วยกันให้กลายเป็นคอลัมน์เดียวจากนั้นเราจะซอร์ตข้อมูลนะครับจากน้อยไปมากเมื่อเราซอร์ตข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับคอลัมน์ discount มันก็จะถูกซอร์ตตามไปด้วย10%มันก็จะวิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ตามด้วย20 30 40หมายความว่าถ้าเราฟิลดาวข้อมูลของคอลัมน์นี้นะฮะก็คือคอลัมน์ discount ที่เราเรียงลำดับใหม่แล้วเนี่ยเราก็จะได้คำตอบของเราที่เราต้องการแล้วเรามาสร้างคอลัมน์รวมข้อมูลกันก่อนผมไปที่ add column นะครับแล้วก็ conditional column เงื่อนไขที่เราจะรวมนะครับผมจะบอกว่าถ้าคอลัมน์ quantity นั้นมันไม่เท่ากับนะครับ does not equal ถ้าไม่เท่ากับ null ก็ให้โชว์เป็นคอลัมน์มันเองก็คือ quantity แต่ถ้ามันเท่ากับ null นะครับจะให้มันโชว์คอลัมน์ min กดโอเคอันนี้คือคอลัมน์เงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาจากนั้นนะครับเราก็จะสอร์ตข้อมูลจากน้อยไปมากแบบนี้เมื่อเราซอร์ตข้อมูลนะครับตัว discount มันก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้แหละเรียงไปด้วยจะเห็นว่าตัวนี้นะครับถ้าจำนวนนะครับมันน้อยกว่า100มันก็จะลด10%ตรงกับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็ถ้ามันไม่ถึง200มันก็จะลด20%แบบนี้ดังนั้นตัวนี้นะครับเราสามารถสั่ง fill down ได้เลยโดยไปที่ transform นะครับแล้วก็ fill down ตัวนี้เลยเรา remove คอลัมน์ที่เราไม่ใช้ออกนะครับก็คือ min แล้วก็ custom คลิกขวาแล้วก็ remove คอลัมน์เลยที่ตัว product ก็เช่นกันนะฮะเราไม่เอา now เราติ๊ก now ออกกดโอเคได้คำตอบที่เราต้องการแล้วครับส่วนลดโดยอ้างอิงจากจำนวนการขายตรงนี้เรามาดูวิธีการเขียน M code กันบ้างนะครับหลักการของเราก็คือเดี๋ยวเราจะดึงตาราง discount ออกมาโดยผมจะเลือกเฉพาะคอลัมน์ min นะโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าคอลัมน์ min ของเราอ่ะมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ quantity นะครับก็ให้มันดึงออกมาอย่างเช่นถ้าเจอบรรทัดนี้ตารางคอลัมน์ min นะฮะบรรทัดไหนที่มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ101ก็ให้มันดึงออกมาทุกบรรทัดเลยผมจะไปที่ add column นะครับแล้วก็ custom column เพื่อเขียนโค้ดตัวนี้เราจะใช้ M code ตัว table select row นะครับผมพิมพ์ table select row แล้วก็เปิดวงเล็บ
อ้างอิงที่ table นะครับ table ของเราก็คือ t-discount จากนั้นเราจะบอกว่าตัวนี้นะฮะเราจะบอกว่าถ้าคอลัมน์ min คอลัมน์ min ของตัว t-discount เนี้ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับคอลัมน์ quantity ก็ให้มันดึงออกมาเราปิดวงเล็บตัว table select row กดโอเคดูข้อมูลของเรานะครับตัว Apple นะฮะ discount ของเราค่าเป็น80 min ก็คือ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ80นะครับเราได้มา1บรรทัดอย่างเช่น150ตัวนี้นะ150ตัวมินของเรามี0กับ101ที่มันน้อยกว่า150เราก็จะได้มา2บรรทัดแบบนี้ทีนี้คำตอบของเราก็คือเราต้องการก้อนนี้ถูกไหมฮะถ้า150เราต้องการลด20%ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะเลือกคอลัมน์ discount ออกมาคอลัมน์เดียวแล้วเราจะระบุบอกว่าเราต้องการบรรทัดสุดท้ายเราเลือกก่อนผมกลับมาที่ตัวโค้ดตัวนี้นะครับเราจะเลือกคอลัมน์ discount พิมพ์เครื่องหมายก้ามปูแล้วก็ระบุบอกว่าเราจะเอาคอลัมน์ชื่อ discount วงเล็บปิดโอเคข้อมูลของเราได้มาแล้วในรูปแบบ list ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือบรรทัดสุดท้ายของ list ตัวนี้เราจะเอาบรรทัดสุดท้ายนะครับเราจะครอบด้วย list list last นะครับเปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บได้เลยกดโอเคได้แล้วนะฮะส่วนลดทีนี้มันเป็นทศนิยมอยู่เราเปลี่ยนรูปแบบนิดหนึ่งนะครับวิธีเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราเลือกที่คอลัมน์แล้วเราก็เลือกรูปแบบให้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้คำตอบที่เราต้องการแล้วครับ